ช่วยด้วยกลับมาแล้วนมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับสไลเดอร์ซออะอะไรนะไกลกันนิดนึงฮะปรับเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยแต่ความอิ่มใจยังเหมือนเดิมนมัสการครับกราบนมัสการครับนมัสการนะครับหลวงพี่ครับ กราบนมัสการหลวงพี่ครับเจริญพรครับอาจารย์นมัสการครับกับคำถามที่ส่งกันมาอย่างคับคั่งทำขนมเค้กใส่บาตรนะคะอุ้ยผมเล่ารำซะฉ่ำภรรยาหยิบเงินสามีไปแล้วไม่บอกเนี่ยแบบนี้ผิดไหมฮะมันเป็นบาปหรือเปล่าครับหนูจะบาปไหมคะหลวงพี่จะตกนรกไหมฮะเงินเมียก็คือเงินเมียครับเงินผัวก็คือเงินเมียครับถ้าเกิดว่าอนาคตเรามีภรรยาเราจะเก็บเองหรือจะให้เมียเก็บให้เมียเก็บครับครับให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าผมมีเมียเก็บครับผมเก็บเงินครับเมียเก็บเราหลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่เชิญรับชมกันได้เลยครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยครับรายการที่ตอบปัญหาทุกปัญหาในแบบธรรมะอารมณ์ดีนะครับผมแต่ในวันนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับผมเราจะให้พี่ๆน้องๆดาราทั่วประเทศส่งคำถามที่อยากได้คำตอบมาในรายการครับผมและในวันนี้ครับหลวงพี่ของเราพร้อมแล้วครับขอนมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับครับผมเป็นไงบ้างครับหลวงพี่ช่วงนี้โควิดสบายมากเกินไปฮะ ยังไงครับสบายมากไปไม่ค่อยมีงานบรรยายก็จะมีรายการบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่บ้านกักตัวอาการแรกไม่มีไข้อาการต่อไปไม่มีตังค์ใช่ฮะครับผมแต่เพื่อความปลอดภัยครับเข้าคำถามเลยครับหลวงพี่เจริญพรคำถามแรกครับมาจากอาจารย์ฝีปากกล้าแห่งรายการปากสว่างเป็นคนที่ทำกับข้าวนี่สุดยอดเลยไม่ใช่ใครที่ไหนครับขอเชิญพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับผมพระอาจารย์คะลูกช้างอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะกลับเรียนถามท่านทำขนมเค้กใส่บาตรนะคะเป็นเค้กผลไม้อุ้ยผมเล่ารำซะฉ่ำหอมค่ะทีนี้เจตนาคืออยากให้อร่อยและถูกต้องตามตำรับพอใส่บาตรไปแล้วพระอาจารย์ฉันแต่ให้มีเหล้าด้วยลูกช้างจะตกนรกไหมเจ้าคะครับตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ผมว่าผมไปอัดคลิปถ่ายตอนไหนครับเนี่ยครับผมหลวงพี่ครับทำอาหารแต่ว่ามีส่วนผสมของสุราแล้วเอาไปถวายพระอย่างนี้บาปไหมครับคือมันเป็นอย่างนี้นะโยมหรือว่าฉันเทก็แล้วใช่ไหมครับฉันเทก็นั้นไปแล้วเหรอผมไม่รู้จริงนะเหล้าลำนี่มันคืออะไรเหล้าลำนี่คืออะไรฮะเหล้าลำนี่คือเล่าไปลำไปน่าจะใช่ครับไม่ใช่หรอกมันเป็นอาจจะเป็นโซดาชนิดหนึ่งที่เขาเอาไว้ใส่ประกอบอาหารยังไงครับอาจารย์ณพันธ์ขออนุญาตโยมทางนี้ถ้าในแง่หลักเนี่ยก็จะถือว่าพระเจ้าอนุญาตในฐานะที่มันปรุงเป็นยาครับแต่ต้องไม่มีสีและกลิ่นแห่งน้ำเมาอันนี้คือถ้าเกิดว่าพระพอจะฉันแล้วสัมผัสได้หรือได้กลิ่นเหล้าเนี่ยแล้วถ้าเกิดพระฝืนฉันเนี่ยอันนี้พระจะอาบัติซึ่งอันนี้พระต้องระวังเองไม่ได้ต้องไม่มีสีและกลิ่นเป็นหลักครับยังไงครับอาจารย์ดร.สมพงษ์จริงๆก็คือเจตนาเราต้องการปรุงให้อร่อยเพราะคนเชื่อว่าของที่ถวายพระต้องของดีถ้าอยู่กับพระไม่ติดรสชาตินะอย่าถามว่าอาหารอร่อยไหมพระจะตอบว่าดีทั้งนั้นแต่ว่าคนที่ต้องการมอบให้พระถวายพระเนี่ยอย่าเอาของที่ดีที่สุดก็เลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าจะมีสูตรการทำเค้กต่างๆก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะเราต้องการใส่เพื่อให้รสชาติดีไม่ใช่ใส่เพื่อให้เกิดความมึนหรือเมาอะไรประมาณนั้นถึงแม้ว่าการฉันอาหารหรือยาที่มีส่วนผสมของเหล้าจะมีข้อยกเว้นที่ห้ามมีสีและกลิ่นของสุราแต่ถึงอย่างนั้นเด็กหนุ่มสุดหลักแหลมอย่างอาไทยก็ได้ปิ๊งไอเดียในการแก้ปัญหาข้อนี้เอาไว้ด้วยซึ่งจะเป็นอะไรลองไปฟังกันดูครับแล้วถ้าอาหารมีกลิ่นของเหล้าอย่างนี้แต่ว่าพระปิดจมูกฉันเนี่ยได้ไหมครับเหมือนท่านตั้งใจมุ่งมั่นนะก็นี่ก็ถามมาได้แล้วเนี่ยเนาะเหมือนจะตอบยังไงเหมือนความถ้าเกิดติดจมูกแสดงว่าคุณต้องการแล้วจินตนาการแล้วเนี่ยโอ้ไม่ได้อ๋อถือไม่ได้ครับต่อไปครับเป็นของ1 ใน 3นะครับน้านงครับผมน้านงมีคำถามอะไรอยากถามหลวงพี่ครับเป็นพรกราบนมัสการครับคือน้านงมีคำถามอยากจะถามท่านว่าเวลาที่พระบิณฑบาต
ในตอนเช้า แล้วญาติโยมเนี่ยจะนำกับข้าวคาวหวานไปใส่บาตรกัน ไม่ทราบว่าการใส่บาตรเนี่ยนอกจากข้าวปลาอาหารหวานคาวแล้ว เราจะนำปัจจัยซึ่งเป็นเงินเนี่ยใส่ไปในบาตรได้หรือไม่ครับ เพราะว่าเคยได้ยินข่าวมาว่าบางคนก็บอกว่าใส่ได้ บางคนก็บอกว่าเอาเงินใส่บาตรไม่ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คือสมัยพุทธกาลเลยเนาะพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตกับพระอานนท์แล้วก็เหตุการณ์ก่อนนั้นก็มีเหมือนโจรปล้นอะไรมาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนตำรวจไล่จับนั่นแหละแล้วก็เลยโยนถุงเงินทิ้งพระเจ้าดินไว้ไปกับพระอานนท์ก็อานนท์นั่นคืออสรพิษก็คือหมายถึงเงินคืออสรพิษจริงๆคือเงินที่เขาไปปล้นไปจี้ไปลักขโมยมามันก็เป็นพิษเป็นภัยของเขาเพราะเขาต้องติดคุกติดตารางทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อาจจะนำไปสู่สิ่งต่างๆได้ในยุคพุทธกาลก็อาจจะไม่ได้ให้รับไม่ได้อะไรเพราะก็อยู่ป่าบ้างอนันต์ครับคือในมุมผมก็ขออนุญาตตอบแบบชีวิตจริงก็แล้วกันนะครับ สมัยตอนเป็นสามเณรไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดวัดคลองพระอุตรดิตถ์เนี่ยครับต้องเสียค่าไฟเดือนละ10 บาทครับอาจารย์และชีวิตเนรตอนนั้นเนี่ย10 บาทเยอะมากต้องใช้วิธีบิณฑบาตแล้วบังเอิญมีสายหนึ่งที่โยมเขาใส่บาตรโดยเขาเอากระดาษแก้วพันเหรียญบาทครับอาจารย์แล้วก็ใส่สำหรับเนนตัวน้อยๆเวลาบิณฑบาตตอนนั้นจะรู้สึกว่าเสียงเนี่ยเพราะมากเลยแก้งเนี่ยแสดงว่าเอาละบินดิก10 วันแล้วเราจะมีค่าใช้จ่ายพอที่จะจ่ายค่าไฟประจำเดือนคือต้องบอกว่าชีวิตจริงของพระของเนนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเยอะคือด้านหนึ่งอ่ะหลักวินัยต้องยอมรับก่อนว่ารับเองก็ดีให้ผู้อื่นรับก็ดีซึ่งเงินและทองหรือของแลกเปลี่ยนแทนเงินและทองที่เรียกว่ารูปียะเนี่ยไม่ว่าเช็คไม่ว่าใบปรณาจริงๆอาบัติหมดเป็นนิสักคียปาจิตตีแต่ว่าด้านหนึ่งอ่ะก็ต้องบอกว่าณโลกวันนี้เราทำอย่างนี้ได้ไหมได้เช่นพระวัดป่าเนี่ยเขาจะมีวยาวัจกรรับเป็นของส่วนรวมเด็กวัดเนี่ยก็จะตามตลอดแต่ถามว่าวันนี้พระเนรทั้งประเทศทำอย่างนั้นได้ไหมเป็นไปได้ยากมากฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้โยมเข้าใจว่าวิธีที่สังคมไทยใช้ก็คือมองว่าเป็นปัจจัยเหมือนที่เราก็ใช้คำว่าเป็นปัจจัยเช่นที่ใส่เนี่ยไม่ใช่เรื่องเงินนะแต่เป็นเรื่องของค่าไฟการที่ท่านจะไปเรียนหนังสืออะไรเป็นต้นก็ขอให้เข้าใจอย่างนี้แล้วก็ถ้ามีกำลังที่จะสนับสนุนท่านก็ใส่ในบาตรในแบบที่เหมาะสมไม่ทำให้เกิดปัญหาครับจริงๆชีวิตพระเขาบอกก็เหมือนพระเอกหนังไทยยังไงครับต้องหล่อทั้งในจอและนอกจอแล้วก็แฟนคลับก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วบางทีนอกจอเขาอาจจะมีธุระมีอะไรที่เขาแบบรีบไปโดยที่ไม่ยอมถ่ายรูปคุณอ่ะเราก็ควรเข้าใจชีวิตจริงพระก็เช่นเดียวกันโยมอยากให้แบบบริสุทธิ์ผุดพองเพราะสิ่งเหล่านั้นพุทธเจ้าบอกว่าเป็นอสรพิษก็คือแต่ว่ามีอสรพิษมี2 อย่างคือทำลายเราได้2ใช้อย่างระมัดระวังอย่าหมกมุ่นสะสมมากมายแล้วไปบำเรอตัวเองเงินทองคืออสรพิษแสดงว่าเราต้องระมัดระวังอย่าให้อสรพิษฉกกัดเราได้ครับผมครับคำถามต่อไปครับหลวงพี่มาจากพี่แป๊ะสุภาพชายครับผมใช่ครับเชิญครับพี่แป๊ะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้ง3 รูปนะครับวันนี้ผมจะขออนุญาตที่จะเรียนถามนะครับเนื่องจากว่าตามข่าวในปัจจุบันนี้นะครับมีข่าวเรื่องของคนเจ้าเข้าทรงบางคนก็อ้างว่าเป็นตัวแทนของเทพสุริยะเทพอะไรต่างๆมาเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีการอ้างเช่นนี้ก็จะมีประชาชนมีชุมชนเนี่ยเข้าไปแสดงความเห็นแล้วก็ไปเชื่อในจำนวนมากนะครับอย่างที่เราได้ทราบกันผมจะเรียนถามว่าในทางพระพุทธศาสนานะครับเนี่ยเราจะอธิบายนะครับเรื่องนี้ให้กับชาวพุทธหรือประชาชนทั่วไปให้ได้รับทราบอย่างไรครับท่านครับครับผมเสียงชัดเจนเนาะชัดเจน นักข่าวชัดเจนมากผมอยากให้หลวงพี่ตอบเป็นสำเนียงพี่แป้งนี้ได้ไหมผมสามารถแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรหลวงพี่ผมไม่เป็นไรครับญาติโยมนะอ้างอย่างนี้เป็นเกี่ยวกับพุทธไหมจริงๆพระเจ้าเราก็ปฏิเสธเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะเรื่องเจ้าเข้าทรงเราเป็นอเทวนิยมเราไม่ได้ไปทางนั้นอยู่แล้วแต่ทำไมแยกกันไม่ออกก็ไม่รู้นะครับอาจารย์ครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนเราก็ยังอยากจะหวังพึ่งอะไรที่มันเหนือกว่าตัวเองเหนือปาฏิหาริย์อะไรต่างๆที่จะมาโดนบันดาลอะไรต่างๆได้อะไรอย่างนี้นะคนก็เลยได้จังหวะโอกาสนี้แหละเป็นเทพนั้นเทพนี้แล้วก็ไปเชื่อเขาต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรต่างๆฉันก็ขอให้ตั้งสติมีสติสัมปชัญญะจริงๆผมก็เห็นใจโยมนะยังไงฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดในวงในก็คือเราก็ต้องตำหนิตัวเองเหมือนกันพระเรานี้บางทีเข้าไม่ถึงโยมบางทีโยมเขาไม่สบายใจมาก็ใจเย็นนะโยมปรงซะอย่าคิดมากแต่คือเราพูดเพราะเราอยู่สภาวะที่เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายพูดในสภาวะที่เรามีสมาธิเรามีจิตมั่นคงแน่วแน่เจอปัญหาคือพระได้ฝึกจิตเริ่มแกร่ง
กระทบกับปัญหาก็เฉยๆแต่โยมเขาไม่ได้ฝึกจิตเหมือนเราเขาต้องทำมาหากินเขาอยากได้สิ่งที่มันแบบสำเร็จรูปหน่อยชีวิตทุกวันนี้เขาติดกับอะไรด่วนๆเงินด่วนทุกอย่างทางด่วนพอมาทำบุญก็อยากได้ด่วนๆต้องอยากให้ชาวพุทธเราไตรตรองมีเหตุมีผลสมกับเป็นชาวพุทธรู้ตื่นแล้วก็ต้องเบิกบาน คือถ้าในมุมที่อยากจะชวนเลยก็คือว่าชวนโยมมีโยนิโสมนสิการภาษาอังกฤษคือ critical thinking critical thinking คิดในเชิงวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ว่าไอ้ทีเทปอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเขาทำได้อย่างที่เขาว่าจริงๆอ่ะป่านนี้เขาคงไม่อยู่อย่างนั้นแล้วล่ะครับก็คนเหล่านี้ก็ยังเกิดแก่เจ็บตายยังรับทรมานอะไรคือพระเจ้าตรัสไว้คำหนึ่งผมชอบมากขออนุญาตแบ่งปันกับพระอาจารย์ทั้งสองรูปและญาติโยมนะครับพระเจ้าตรัสว่าสุตตังปัญญายวัฒนังเราว่าข้อมูลหรือสุตตะเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ปัญญาพัฒนาแต่ในขณะเดียวกันข้อมูลมีหลากหลายดีบ้างผิดบ้าง misinformation ข้อมูลผิดพลาดเราต้องมีปัญญาสุตตะวินิชนีปัญญาเป็นเครื่องวินิจฉัยสุตตะต้องวินิจฉัยว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไม่จริงตรวจสอบต้องใคร่ครวญตรวจสอบด้วยตัวเองดูว่าบัณฑิตว่าเรื่องนี้ว่ายังไงและสุดท้ายทดลองปฏิบัติให้รู้จริงว่าตกลงมันเวิร์กหรือไม่เวิร์กยังไงอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนพระเจ้าตรัสไว้นี่สำคัญที่สุดเลยฉะนั้นพึ่งตนเองให้มากๆอย่าไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรจนมากจนเกินไปเป็นโยมเจริญพรครับผมสาธุครับนี่แหละครับหลักธรรมที่จะนำให้เราไปสู่ความตื่นรู้ไม่หลงมัวเมาอย่างแท้จริงเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วช่วงหน้ามาพบกับคำถามของเหล่าดาราที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการกินถ้าผมไปเรียกเอาสมมติว่าผมเรียกเอาปลาตัวที่5นี่แหละเอาไปต้มยำนะน้องเรียกพนักงานเสิร์ฟบอกเอาไปต้มยำเลยอันเนี้ยมันเป็นบาปไหมอาจารย์สมมติถ้าเกิดอาไทยไปทานโดยไม่ได้ชี้เป้าไม่ได้อะไรทั้งนั้นก็มีเมนูกุ้งปลาอะไรก็ว่าไปอันนี้จะเป็นกรณีหนึ่งจะบาปน้อยกว่ากรณีที่เกิดการสั่งว่าเอาตัวนี้อย่างเราเป็นคนชี้นี่ถือว่าบาปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติเราชี้เอาตัวนี้แต่เชฟหยิบไปผิดตัวอย่างนี้ครับถือว่าเราก็ไม่บาปใช่ไหมคำถามต่อไปครับมาจากนักแสดงนักร้องยูทูบเบอร์ครับผมคนเดียวเป็น3อย่างเลยครับผมพี่อีทโปร่งลางครับผมขอเชิญพี่อีทครับนมัสการครับผมมีเรื่องจะขอเรียนถามหน่อยนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคริสเตียนนะครับแต่ก็อยากจะเรียนถามหน่อยนะครับพระอาจารย์สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเดินเข้าไปในร้านอาหารแล้วมองไปที่ตู้ปลานะมันจะมีว่ายอยู่ 6-7 ตัวนี่แหละที่ทางร้านเขาเตรียมเอามาทำเป็นอาหารให้กับแขกนี่แหละถ้าผมไปเรียกเอาสมมติว่าผมเรียกเอาปลาตัวที่5นี่แหละเอาไปต้มยำนะน้องเรียกพนักงานเสิร์ฟบอกเอาไปต้มยำเลยผมอยากรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นบาปไหมอาจารย์ผมเป็นคนสั่งกินเป็นคนชี้นี่หรือว่าเจ้าของร้านที่เอาปลามาหรือเป็นคนที่ต้นกำเนิดไปเอาปลามาจากทะเลเอาปลามาจากน้ำมันมีหลายทอดผมอยากทราบว่ามันผิดไหมถ้าผิดใครผิดหรือไม่ผิดอย่างไรอยากทราบครับพระอาจารย์ครับครับผมหลวงพี่ครับใครผิดครับหลวงพี่ในฐานะอาตมาเป็นปทุมคงคานะ เห็นว่าท่านในฐานะคริสเตียนครับผมอันนั้นกรุงเทพคริสเตียนครับผมไม่ใช่คุณกลมิตรแหมเล่นตัวทีมงานงงอะไรดิโอ้โหนี่ก็ขยันหาอะไรประเด็นมาให้พระนะพี่อีทเนี่ยนะจริงๆเขาคงไม่สามารถจะบอกว่าไม่บาปได้นะการพรากชีวิตของสิ่งมีชีวิตถึงเราจะบอกว่าเขาเป็นอาหารถามเขาเลยอย่างว่าเขาอยากเป็นอาหารไหมจริงๆเขาก็คงไม่ได้อยากเป็นนะเราก็แหละเราเป็นคนกำหนดแหละก็จะมีความบาปอยู่แต่ถามว่าเฉลี่ยเท่ากันไหมในขณะที่คุณเป็นผู้ประกอบการก่อการและชี้นำมันก็จะมีความบาปถ้าผมตอบมุมผมว่าก็สูสีกันเฉลี่ยกันไปนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นความจำเป็นที่จะดำรงชีวิตอยู่นะฮะฉะนั้นแล้วก็มีความบาประดับหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เข้าใจกันได้อะไรอย่างนี้ครับสมพงษ์ครับดูตอบยากๆเหมือนกันนะผมชอบคำพูดหลวงพ่อท่านหนึ่งครับหากเรากินเพื่อบำเรอกินเพื่อรู้สึกจากอะไรแปลกๆจนเกิดมีเมนูแปลกๆที่ทรมานสัตว์เนี่ยมันก็จะบาปมากขึ้นเหมือนบางคนที่กินสัตว์เป็นมากน้อยมันอยู่ที่เรากินปกติหรือเรากินบำเรอตัวเองหรือเรากินแบบเวอร์เพื่อสนองกิเลสของตัวเองอันนี้มันวัดกันตรงนี้มากกว่ามีเปอร์เซ็นต์ต่างกันไหมครับคนไปเอามาเนี่ย50%บาปแล้วคนสั่ง25คนทำ25หรืออะไรอย่างนั้นวัดได้ไหมมันคงไม่เหมือนกับผลตอบแทนกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับอาจารย์อันนี้มันเป็นกรรมเวรก็
ถ้าให้พูดสั้นๆในส่วนของกรณีที่ไปชี้ว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยในทางพระถือว่ามันเป็นอนัตติกประโยคแปลว่าความพยายามในการสั่งสมมติว่าถ้าเกิดอาไทยไปทาน โดยไม่ได้ชี้เป้าไม่ได้อะไรทั้งนั้น ก็มีเมนูกุ้งปลาอะไรก็ว่าไป อันนี้จะเป็นกรณีหนึ่งจะบาปน้อยกว่ากรณีที่เกิดการสั่งว่าเอาตัวนี้ แล้วก็คนทำคือคนฆ่าอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว จะบาปมากบาปน้อยในแง่คนฆ่าก็ต้องมาดูว่าเจตนาเป็นยังไงเจตนาทำเพื่อประกอบอาชีพไม่มีทางเลือกก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดเจตนาแบบโหดร้ายต้องทำให้ปลาทรมานอันนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะบาปน้อยส่วนในแง่ธุรกิจภาพรวมก็กระจายความเสี่ยงในแง่กรรมเวรไปตามที่เหมาะสม เพราะว่าด้านหนึ่งในพุทธศาสนาเนี่ยเราถือว่าการค้าสัตว์เราถือว่าเป็นอันหนึงของมิจฉาวณิชชาการค้าที่ผิดครับเพราะว่ามันก็จะเป็นเก่าวงจรของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หลวงพี่ครับแล้วถ้าอย่างเราเป็นคนชี้นี่ถือว่าบาปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติเราชี้เอาตัวนี้แต่เชฟหยิบไปผิดตัวไงครับถือว่าเราก็ไม่บาปใช่ไหม อันนี้คุณต้องการความรู้หรือคุณต้องการต้อนเรา อันนี้ถามดีถ้าในแง่วินัย ถามดีถ้าไม่ถามจะดีกว่า เอาไปแง่วินัยอย่างนี้ ถามดีถ้าไม่ถามจะดีที่สุดคือถ้าในแง่วินัยเนี่ยมีตัวเทียบ เช่นสมมติว่าพระสั่งฆ่ามนุษย์เนาะสั่งฆ่าคนนี้ แต่เขาไปฆ่าอีกคน อันเนี้ยพระรูปนั้นไม่ขาดจากความเป็นพระ เพราะว่าคนทำไปทำอีกอย่างหนึ่ง อ๋อครับผม เพราะว่า แต่เขาก็สั่งให้ฆ่านะ แต่แค่ผิด เพราะว่าผลที่สำเร็จนะครับมันไม่ได้เกิดตามกรรมนั้นเขาต้องการให้พระรูปนี้ หรือคนนี้เสียชีวิต แต่ว่าในการฆ่าเนี่ยคนฆ่าดันไปฆ่าอีกคนนึงถือว่าการฆ่านั้นไม่ได้เกิดเพราะการสั่งของคนนี้โดยตรง ครับผมอ๋อในกรณีที่เชฟหยิบผิดตัวเราก็ไม่บาป แหมอาไทยนี่ก็ช่างหาทางหลบเล็กจริงๆ ซึ่งเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่บาปจากการฆ่าโดยตรง แต่การสั่งฆ่าปลาก็เป็นบาปจากการคิดร้ายไปแล้วล่ะครับ ครับคำถามต่อไปครับหลวงพี่ครับมาจากพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์ครับผมครับผมเชิญครับ นมัสการหลวงพี่ค่ะตุ๊กกี้ค่ะอยากเรียนถามหลวงพี่ค่ะ คือเวลาที่หนูกินข้าวที่บ้านค่ะหลวงพี่ขาก็จะมีน้องหมาหนูค่ะ ชื่อพี่วัวนี่ค่ะ มานั่งจ้องหน้าค่ะ เหมือนอยากกินด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าหนูนะคะไม่ให้เขากินด้วย หรือไม่หยิบใส่ปากเขาด้วยเนี่ยหนูจะบาปไหมคะหลวงพี่สงสัยจริงๆเลยค่ะถามละค่ะ ปัญหานี้เนี่ยแม้แต่คนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ก็อาจจะต้องเคยเจอกันมาบ้างล่ะครับ แล้วคำตอบของปัญหานี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวหลวงพี่มาช่วยไขให้กระจ่างช่วงหน้าครับใครกำลังถูกล้อมใจอย่าปรึกษาพระอ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระกลับมาชมกันต่อกับปัญหาคาใจเกี่ยวกับสัตว์ ซึ่งคุณตุ๊กกี้เนี่ยมาเป็นกังวลเอามากๆใครที่เคยเจอประสบการณ์แบบเดียวกันต้องรีบหันมาฟังเลยครับ ครับผมหลวงพี่ครับ เรากินข้าวอยู่แล้วมีน้องหมามานั่งมองตาปิ๊บๆแล้วเราไม่ให้เนี่ยอย่างนี้เราบาปไหมครับหลวงพี่ ประสบการณ์ตรงเลยแล้วกันเวลากลับบ้านไปหาโยมแม่ก็จะต้องมีบุญหลงมานั่งตลอดเลยเลียปากแจ๊บแจ๊บแจ๊บเราก็จะแบบต้องตักให้นะเป็นส่วนตัวนะก็ให้ไป ถ้าไม่ให้ถึงขั้นบาปไหมมันก็อาจจะไม่ถึงขั้นบาปเพราะบางคนเขาฝึกสัตว์เลี้ยงเขาอย่างฝรั่งอย่างเงี้ยวางอาหารไว้ ไม่สั่งให้กินหมาไม่กินเลยนะครับผมนั่งรออะไรเงี้ยเอาค้างไว้บนจมูกเงี้ยนั่งรอไม่ให้กินก็ไม่กินน้ำลายไหลบางตัวครับผมเขาฝึกขนาดนั้นเลยฉะนั้นแล้วบางท่านอาจจะเป็นการฝึกแล้วก็อาจจะเรื่องสุขภาพอนามัยอะไรด้วยไปโยนไปอะไรต่างๆ ให้อาจจะไม่สะอาดในแง่ของโยมตุกี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่เจตนานะครับอาจารย์ก็คือถ้าไม่ได้มีเจตนาคือเนื่องจากในชีวิตเนี่ยเห็นญาติโยมหรือแม้แต่พระบางท่านก็จะมีหยอกหมาหยอกแมวนะครับเข้าปากตัวเองซะงั้นครับแล้วหมาแมวมันก็จะรู้สึกว่ามันเกือบจะได้แล้วว่าจมูกได้กลิ่นแต่ไม่ได้กินไอ้ถ้าทำอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะไม่ดีแต่ถ้าในแง่ที่คุณตุกี้ทำดีไม่ดีเป็นบุญด้วยซ้ำเพราะว่าด้านหนึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าอาหารของคนจะเป็นอาหารสำหรับสุนัขหรือแมวได้ดีอันนี้ก็อยู่ที่เจตนาเป็นหลักครับอาจารย์ว่าคิดยังไงผมนึกขึ้นได้เจ้าเจนนี่พันธุ์วีเกิลไงที่พี่สาวเลี้ยงแล้วแบบให้ของทอดอะไรบ่อยมันเป็นติ่งเนื้อติ่งอะไรมันเป็นมะเร็งหรือเปล่ามะเร็งผิวหนังจนเขาบอกว่าเคยดูข้อมูลว่าพันธุ์นี้มันจะไม่ของทอดไม่ค่อยได้นะอะไรเงี้ยที่พระอาจารย์นภันธ์พูดฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าชอบตรงที่ว่าอาหารของคนอาจจะไม่ได้เป็นอาหารของน้องหมาของสัตว์เลี้ยงต่างๆแล้วอาจจะเกิดอันตรายกับเขาด้วย
ครับ ไม่ให้ก็ดีแล้วให้อาหารของเขาดีกว่า สิ่งที่เราทำถ้าเป็นไปเพื่อประโยชน์ของสัตว์เลี้ยง เท่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้วล่ะครับ ยังไงญาติโยมทุกท่านก็ไม่ต้องคิดมากไปนะครับ คำถามต่อไปครับผม มาจากนักร้อง100 ล้านวิวนี่พี่เอมหาหิงครับผม โอ้โห ครับขอเชิญครับ นมัสการนะครับหลวงพี่สมปองหลวงพี่สมพงษ์นะครับแล้วก็หลวงพี่ณพันธ์นะครับคือผมมีเรื่องอยากจะมาถามนะครับว่าถ้าเราไปเอาหมาน้อยนะครับจากฟาร์มมาเลี้ยงมันเป็นการพรากลูกพรากแม่เขาไหมแล้วก็มันบาปไหมครับขอบคุณมากครับ เอาก็ใจแป้วเลยนะครับครับ เรื่องเศร้าเลย ใช่ครับ เรื่องเศร้าเลยครับ ไปเอาหมามาเลี้ยงครับผมเขาไม่น่าเว้นวรรคอย่างนี้ผมว่าครับผมหลวงพี่สะดุ้งเลยเมื่อกี้ครับผมอย่างนี้ถือว่าเป็นการพรากลูกพรากแม่ไหมครับ แหมจริง ๆ บางทีก็คือคนเอาไปก็เลี้ยงอย่างดีนะโอ้จะเป็นดารานักร้องก็มาเลี้ยงโอ้ยห้องแอร์อาหารดีเขาก็มีชีวิตที่ดีนะก็เป็นมันก็ไม่ถึงกับบาปนะมันก็ได้บุญด้วยซ้ำไปที่เขามีชีวิตที่ดีอะไรอย่างนี้นะแต่ถามว่าแม่เขาจะรู้สึกยังไงไม่เคยได้ไปถามหมา ก็ต้องไปสัมภาษณ์นะ ไม่ค่อยได้ไปถามแต่ว่าเขาก็คงมีผูกพันอะแต่ถึงจุดหนึ่งสัตว์ส่วนมากเขาจะแยกนะฮะถึงจุดหนึ่งต้องห่างกันอยู่แล้วนะเราอาจแต่บางทีเราอาจจะเอามาตั้งแต่เด็กจนที่คุณเอมาเห็นรู้สึกว่าเขายังน่ารักอยู่แม่ยังผูกพันอยู่แล้วตื่นมาหายไปแล้วอะไรเงี้ยอาจจะคำนึงถึงจิตใจซึ่งถือว่าละเอียดอ่อนมากนะคุณเป็นบุญมากเลยที่ระมัดระวังตรงนี้ก็ถ้าใครมีแล้วก็เลี้ยงเขาให้ดีแล้วกัน อันนี้ก็จะรู้สึกไม่ดีน้อยลง ครับผม อาจารย์นพพงศ์ครับ สำหรับปัญหาหมาตรงนี้ ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหมาเนี่ย เห็นนั่งหน้าตาคิดตั้งนาน ครับ แต่ช็อตนี้ได้เอง ถ้าเกิดเอาวิเคราะห์จริงเนี่ยคงจะเปรียบกับคนไม่ได้นะอันนี้เกิดคนมันจะมีหลักเกณฑ์ที่ละเอียด แต่ถ้าเกิดหมานี้มันคงจะว่าคงไม่ใช่เรื่องบาปอย่างที่ว่าเราไม่ได้เอามาทำร้ายและไม่มาอะไรอ่ะงั้นการเอามาเนี่ยเจตนาคุณว่าเอามาเลี้ยงดูให้ดีด้วยความรักความเอ็นดูเราไม่ทอดทิ้งเขาในวันหน้าในที่สำคัญคือต้องพูดกันนะหากเขาไม่น่ารักวันหน้าอย่าคิดถึงวัดนะเลี้ยงให้หายตายจากกันเป็นข้างหนึ่งเลยก็แล้วกันเจริญพร เรื่องม้าครับอาจารย์พอจะทราบเรื่องนี้ไหมฮะ อย่าหันไป หรือ หา สัตว์ทุกชนิดนะครับ อาจารย์ทั้งสองรูปพูดชัดเจนอยู่แล้วครับไม่มีอะไรจะต้องเสริมเลย แต่ว่าถ้าฝากในแง่โยมถ้ารู้สึกผิดก็สามารถไปจับจองลูกหมาโดยที่ไม่ต้องพลากที่วัดสร้อยทองก็ได้นะครับอาจารย์ครับผม เอาหมาที่วัดไปเลี้ยงบ้าง ครับ อย่าเอามาปล่อยซะเยอะ ครับ หรือเราก็ไม่บาปหรอกสบายใจก็เลี้ยงเขาให้ดีแล้วก็รักเขาไปตลอดก็แล้วกันนะครับ ผมอยากให้หลวงพี่สรุปนิดนึงครับว่าเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงสิ่งมีชีวิตเราควรปฏิบัติตนหรือทำยังไงครับหลวงพี่ครับ เจริญพรนะเรารักตัวเรารักชีวิตเราชอบความสุขความสบายชั้นใดสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเขาก็ต้องการสิ่งนั้นฉันนั้นเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าเราจะเลี้ยงเขารักเขาดูแลเขาในต่างประเทศนี่โอ้โหมีประกันชีวิตให้เนี่ยบางทีแพงกว่าคนอีกนะยารักษาสัตว์นี่แม้กระทั่งในประเทศไทยต่างประเทศแพงกว่ายาคนอีกนะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องยอมรับภาระที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เมื่อเราตัดสินใจที่จะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สำคัญที่สุดความรักความผูกพันที่เกิดขึ้นต้องมีให้เขาอยู่เสมอเพราะเขาก็มีเราเป็นครอบครัวเขาก็เป็นหนึ่งในครอบครัวเราเช่นเดียวกันรักสัตว์เมตตาสัตว์ดูแลเขาให้ดีเจริญพร สาธุครับผมครับและในวันนี้นะครับก็ได้คำตอบกันไปนะครับหลาย ๆคำตอบที่หลายคนค้างคาใจนะครับผมวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงทางช่อง Workpoint 23 ในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยสวัสดีครับ เจริญพร